โอเค สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคืนนี้มีคนคุยอยู่กับผมคอปเตอร์ และคนคุยของเราในวันนี้ก็คือ เอาต้องแนะนำตัว สวัสดีครับ ชื่อแชมป์นะครับ เป็นเพื่อนสมัยเด็กของน้องคอปเตอร์ครับ คุณสมัยเรียนนี่คือประถมเลยนะใช่ประถมย้อนไปไกลตอนนี้ก็มขึ้นหามาลัยกันแล้ว เป็นไงช่วงนี้ จริงๆก็สบายดีก็ได้ ช่วงนี้มันเพิ่งขึ้นปี 1ไงแล้วไม่มีอะไรต้องเครียดเยอะ ก่อนอันนี้ก็คือพวกเราก็คือตอนประถมก็คืออยู่ที่บุรณะลำลึกนะครับจังหวัดตรังแล้วหลังจบบัวหน้ามามึงไปไหนต่อมหนึ่งเรียนต่อที่นั่นจะถึงม 3แล้วก็จบไปต่อที่กระพังสุรินทร์แล้วก็เรียนแล้วก็จบมาเนี่ยก็มาเข้าเกษตรอันนี้เรียนคณะอะไรนะภาควิทยาศาสตร์สาขาเชื้อวิทยาภาควิชาสัตววิทยาทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้สาขานี้ก็คือชอบชีวะและอย่างคือตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยคือสอบได้คะแนนดีใช่ไหมเลยมีเพื่อนเนี่ยก็มาช่วยขอให้สอนให้อะไรเงี้ยแล้วพอเข้าทุนมาก็มีให้เลือกเนาะมันมีวิทยาศาสตร์ก็มีคณิตชีวะฟิสิกส์เคมีก็เลยเลือกชีวะมาแล้วจริงๆตอนแรกคือกล่าวว่าถ้าติดหมออาจจะเอาหมอแต่ว่าด้วยความที่มันไม่ติดไงเลยมาเอาอันนี้แทนแล้วพ่อกับแม่เองอ่ะเขาคาดหวังหรือเปล่าว่าอยากให้เป็นครูเหมือนกันนะแม่แทบจะไม่ได้คาดหวังเลยนะแค่คาดหวังได้ทำอาชีพที่มั่นคงอ่ะแต่ก็ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นอันนี้เท่านั้นอันนี้เท่านั้นผมเอาจริงๆถึงแบบเราทำงานที่ไม่มั่นคงก็ไม่ว่าอะไรหรอกแม่นะแต่ว่าถ้าพ่อคือเอาจริงพ่ออยากให้เราทำงานที่แบบสบายก็คือครูไงเขาเป็นครูเขาคิดว่าครูสบายเพราะได้มีปิดเทอมเงินเดือนก็ดีและได้ก็มั่นคงอะไรเงี้ยเป็นครูก็ไม่ได้เป็นครูอะไรยากๆเป็นครูศิลปะพวกเนี้ยที่อะไรเรียนมาจบง่ายๆเขาอยากให้เราเป็นแบบนั้นแต่ถึงนี้ตอนนี้เขาก็เสียไปแล้วอะไรเงี้ยตอนม.1เป็นโรคที่ตับอ่อนและอันนี้ก็อาจจะชนวนที่แบบตอนแรกเขาอยากเป็นหมอแล้วใช่ไหมอันนี้ก็มีชนวนที่อยากให้เป็นหมอเข้ามาอีกทีนึงตอนที่แบบรู้แล้วว่าพ่อเสียแล้วอะรู้สึกไงบ้างเอาจริงๆเขาเตรียมใจมาก่อนหน้าแหละเพราะว่าก่อนที่พ่อจะเสียใช่ไหมพ่อก็อาการสุดลงมันรู้สึกมันทำให้เราเขาเรียกอะไรโดดเดี่ยวขึ้นอ่ะก็เสียใจมากนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้เยอะและอีกอย่างคือรู้จักคำว่าบวชหน้าไฟปะเวลาคนที่แบบมีญาติหรือมีแบบบุพการีเสียชีวิตเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรบทให้เราไปบวชทดแทนบุญคุณเข้าใจไหมแต่มันก็มีร้องไห้บ้างแต่ก็นั่นแหละก็มีแบบพวกหลวงพ่อพูดแบบให้หลักคิดอะไรพวกเนี้ยวันนั้นให้เรายอมรับความเป็นจริงก็ยังเหลือแม่อยู่ใช่ไหมเหลือแม่อยู่แล้วแม่ก็เที่ยวด้วยตอนนี้แม่ไปเที่ยวเหนือไปเที่ยวใต้นั่นแหละเขาไปสายเที่ยวเขามีแบบเพื่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยดีเนาะแล้วแม่ทำอะไรอ่ะก็ยังเป็นครูอยู่แม่เกษียณแล้วไอ้นี่แม่มีลูกตอนอายุเยอะแล้วประมาณ30 กว่าเกือบ40แล้วมั้งเพราะว่าเหมือนครั้งก่อนแม่มีแล้วแต่ว่าเหมือนแท้งไปเพราะว่าแบบร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงประมาณ2-3 คนได้เพราะเหมือนแท้งครั้งแรกอ่ะแล้วเหมือนไปหาหมอมั้งแล้วหมออ่ะเหมือนทำอะไรไม่รู้พอควานมดลูกอ่ะทำให้มดลูกยิ่งบางอ่ะแล้วหลายอันนี้ก็เริ่มมีแบบภาวะมีบุตรยากอ่ะแต่โชคดีจนแม่ได้จนแม่ได้ไปขออะไรเงี้ยไม่รู้อะของเขาอะเราจนได้มาแล้วแม่รู้สึกชอบชีวิตตัวเองในตอนนี้ไหมถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตที่ผ่านมาคิดว่าก็ชอบอยู่เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรทำให้เราลำบากก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ไม่ได้มากอะมีอะไรถามปะคิดอะไรไม่ออกแล้วที่ถามอะไรก็ได้เอาเลยก็น่าจะพูดได้ทุกแบบทุกท็อปิกอะทุกหัวข้อเลยถ้างั้นมีเรื่องจะเล่าไหมล่ะจริงเนี่ยไอ้คำยากที่สุดเลยก็คือแบบให้ทำอะไรก็ตามที่แบบมันไม่มีหัวข้อกำหนดก็คือพูดอย่างเงี้ยมันจะเหมือนให้เล่าเรื่องผีอะมีไหมล่ะเสียงฟังนี้ก็คือเป็นเรื่องตอนไปฝึกงานอันนี้คืออยากเป็นหมอใช่ไหมไปฝึกงานที่โรงพยาบาลตรังเนาะไปฝึกงานที่วอร์ดอายุรกรรมชายพวกวอร์ดเนี้ยมันก็จะมีคนเยอะเนาะแล้วเตียงก็จะเยอะคือวันนั้นก็ฝึกงานตามปกติวันนั้นคือรู้สึกไปฝึกวอร์ดนั้นเป็นวันที่2มั้งมันจะมี3ห้องใช่ไหมห้องที่1รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่มีแผลไฟไหม้อยู่ห้องที่2เป็นห้องที่มีแบบพระสงฆ์เขาเรียกอะไรนะประชวรแล้วห้องที่3เป็นห้องพักพวกแบบผู้ช่วยพยาบาลอะไรเงี้ยแล้วห้องนั้นรู้สึกวันนั้นมีคนอยู่พี่ก็เลยพาไปห้องที่3ช่วงเช้าพี่ก็จะมาแจกแจงงานก่อนว่าให้ไปซักประวัติคนไข้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้ไปถามคนไข้ให้ไปเดินดูรอบๆนะให้ไปช่วยวัดความดันพี่เขาหน่อยแล้วเนี่ยก็มาสรุปผลกันพอสรุปผลเสร็จเขาคุยเรื่อยเปื่อยเพื่อนก็ถามว่ามีเรื่องอะไรเล่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เฮ้ยจะดีหรอถ้าจะเล่าก็คือห้องนี้แหละก็คือห้องที่เราอยู่ตอนนั้นเป็นห้องพิเศษเนาะไม่เหมือนเป็นห้องสลับเป็นผู้ป่วยร้ายแรงด้วยพี่ก็บอกว่าห้องนั้นเขาเรียกมีคนที่เสียชีวิตเยอะไม่เล่าดีกว่ามั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เหมือนเพื่อนก็ขยันขยอให้เล่าเลยเหมือนพี่เขาจะเล่าพี่ก็เริ่มเกริ่นแบบนิดเดียวไอ้ที่ไฟในห้องไฟในห้องนั้นเป็นห้องเล็กๆเนาะแม่งดับเว้ยดับในขณะที่พี่เขากำลังจะเริ่มพูดแต่ว่าคือรู้เลยว่าข้างนอกไม่ดับเพราะว่าข้างนอกมันมีแสงห้องนั้นดับอยู่ห้องเดียวเลยเว้ยแล้วจังหวะนั้นคือรู้สึกว่าว่าไม่มีคนนอนดูแล้วมันก็สะดุ้งขึ้นมาแล้วก็ตะโกนแล้วเพื่อนก็อยู่หลายคนด้วยตอนนั้นนี่เรื่องเล่าแล้วไปอยู่ญี่ปุ่นมีเรื่องอะไรบ้างวะแนวเนี้ยไม่มีเลยก็คือไม่มีเลยทั้งชีวิตไม่เคยเลยอันนี้ล่าสุดเลยก็คืออันนี้เรียนภาควิชาสัตววิทยาใช่ไหมแล้ววันนั้นคือ
ปวดฉี่คือมันจะมีห้องน้ำทุกชั้นแหละแต่ว่าต้องเดินเข้าไปเกือบลึกสุดแหละแต่ว่าวันนั้นไฟมืดเพราะมันรู้สึกมัน5 โมงแล้วมันก็มืดอ่ะแล้วชั้น1อ่ะมันจะเป็นชั้นที่มีของเก็บมากเป็นพิเศษอ่ะก็คือแบบมันมีซากหลายอย่างมีซากหัวควายอ่ะใหญ่ๆขนาดทางเดินจะมีพวกแบบซากสัตว์พวกเป็นซากกระดูกหรือซากอบแห้งซากอะไรก็ตามวางอยู่เต็มหมดเลยเว้ยแล้วมันก็รู้สึกแบบขนลุกอะเนาะแต่ประเด็นคือวันนั้นไม่รู้ใครแม่งเอาเป็นมาสคอตจระเข้ใส่แว่นอะไปวางไว้ตรงปลายทางเดินอะแล้วไม่เป็นเงาแต่นี่ก็รู้นะว่าเป็นมาสคอตรู้นะแล้วแม่งก็เลยเดินเข้าไปแต่จังหวะที่เดินเข้าไปแม่งลมพัดวืบอะไอ้เหี้ยแล้วรู้สึกเสียวแล้วขึ้นมาก็เลยไม่เอาแล้วเราหันออกเลยไม่เลยไปชี้ที่อื่นดีกว่าก็อาจจะไม่ใช่หรอกแต่คือแบบก็ยังไม่คือมันสัญญาณอันตรายของมนุษย์อะมันเปลี่ยวอะเนาะถ้าตยานมนุษย์อะแล้วชอบอะไรที่สุดในวิชาชีววิทยาวะเก็บร่างกายมนุษย์อ่ะมันรู้สึกว้าวดีอ่ะพวกระบบไหลเวียนเลือดพวกนี้ระบบภูมิคุ้มกันระบบน้ำเหลืองมันก็มหัศจรรย์ดีพวกระบบสมองทั้งหมดเลยมันก็ว้าวหมดนั่นแหละทั้งตับเราไม่มันสามารถฮีลลิ่งได้เองอ่ะตับเราอ่ะฮีลลิ่งกระเพาะก็ดูเล็กๆอ่ะแต่แม่งขยายได้กับ40 เท่าอ่ะแต่ถ้ามันใจที่สุดก็คงเป็นสมองเป็นอวัยวะที่สามารถอนุมานอนาคตได้เวลาเรารับรู้อะไรทุกอย่างมันก็ต้องมีดีเลย์ใช่ไหมก็คือแสดงว่าเรากำลังเห็นอดีตอยู่ไงเหมือนเวลาในทางดาราศาสตร์ด้วยเวลาเราดูดวงดาวอะไรเงี้ยแสงมันต้องใช้เวลาเดินทางใช่ไหมสิ่งที่เรากำลังดูไปบนท้องฟ้าแสดงว่าเรากำลังดูอดีตอยู่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือในสเกลเล็กๆเนี่ยแสงคือมันแทบจะในทันทีไงแต่ว่าไอ้สมองเราเนี่ยสัญญาณต้องใช้เวลาในการเดินทางใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราจะตอบสนองไปมันก็ต้องเป็นการอนุมานล่วงหน้าถูกไหมว่าอันนี้จะเข้ามาเราก็ต้องหลบล่วงหน้าไปก่อนสมองก็ต้องคิดไปก่อนว่ามันจะเข้ามาแน่ๆพอแบบคิดป่ะก็ประมาณแบบสมองเรารับรู้ทั้งอดีตก็คือสัญญาณที่ส่งผ่านเข้ามาแล้วก็รับรู้ทั้งอนาคตก็คือการประมวลผลล่วงหน้าเพื่อจะตอบสนองกลับไปมันเป็นอวัยวะที่เป็นแบบโคตรฉลาดแล้วมันเกิดจากแค่ไอ้เส้นเซลล์เล็กๆมาเชื่อมต่อกันแค่นั้นเองแล้วก็ส่งผ่านกระแสด้วยกันแต่แม่งมันสามารถทำกระบวนการที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้แม้กระทั่งแบบ AI ยังทำไม่ได้ทั้งที่แบบมีหน่วยประมวลผลมากมายเลยกับไอ้แค่ก้อนเนื้อเล็กๆก้อนเต้าหู้เล็กๆแค่นี้กำลังนึกภาพอยู่ถ้ามึงเป็นครูอ่ะกำลังสอนเด็กอยู่เคยนึกภาพตัวเองไหมเคยนึกเพราะส่วนใหญ่อันนี้ก็ชอบจำแบบทำเป็นสอนอื่นแล้วก็ท่องจำไปด้วยอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันเข้าหัวเรามากกว่านะเพราะเราเข้าหัวไปด้วยแล้วก็คิดด้วยว่าเราจะอธิบายประเด็นนี้ยังไงดีอ่ะผมชอบเหมือนกันนะชอบแบบสอนคนสอนอะไรที่มันแบบเรารู้แล้วเราชอบใช่มันสนุกมันจะพูดมันปากสมมติกูเป็นนักเรียนนะแล้วมึงเป็นครูแบบว่าได้รับหน้าที่มาต้องโน้มน้าวให้นักเรียนคนนี้อยากเรียนชีววิทยาสนใจในชีววิทยาจะพูดยังไงถ้าเด็กแบบมันไม่ได้ต้องการที่เรียนสายนี้เข้าใจไหมเด็กอยากเป็นแบบครูนาฏศิลป์อะไรเงี้ยหรือเด็กอยากจะเป็นอะไรทำก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับชีววิทยาการโน้มน้าวมันก็จะยากเหมือนนี่ก็มีเพื่อนหลายคนที่ไม่ชอบเรียนวิชาชีวะเพราะมันเป็นวิชาที่จำมากเกินไปมันก็ทำงานก็ไม่ชอบถ้าคนแบบไม่ได้ต้องการจริงๆนะหรือว่าไม่ได้แบบชอบในวิชานี้อะไรวันนี้แล้วก็ไปบังคับเขาไม่ได้ถ้างั้นพูดถึงอนาคตสมมติถ้าไม่ให้เป็นครูถ้าไม่ให้เป็นครูจะเป็นอะไรแล้วถ้าไม่ให้เป็นหมอด้วยปะได้ก็จะเป็นหมอใช่ไหมแล้วถ้าไม่ใช่หมอด้วยก็จริงก็มันมีหลายอาชีพที่แบบอยากเป็นอาจจะไปเรียนเนี่ยก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ไปเลยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนักกฎหมายเขาเรียกนิติศาสตร์เพราะว่าเป็นแม่เลยอยากให้แบบเรียนในเรื่องแบบเกี่ยวกับกฎหมายแล้วสามารถใช้พวกตัวเองได้คนรอบตัวได้อะไรประมาณนั้นเมื่อกี้มีนักวิทยาศาสตร์โผล่ขึ้นมาคืออันนี้ถามจริงคือไม่รู้ปกติอาชีพนักวิทยาศาสตร์คือมันมีอาชีพนักวิทยาศาสตร์จริงๆเลยใช่ไหมคิดว่ามันไม่มีเว้ยมันมีอาจจะแบ่งเป็นพวกนักวิจัยไปเลยนักวิจัยที่สังกัดตามมหาวิทยาลัยก็คือเป็นอาจารย์ที่ช่วยในการค้นคว้าองค์ความรู้ต่างๆในขณะหนึ่งก็สอนเด็กไปด้วยกับเป็นนักวิจัยของบริษัทเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นของบริษัทภาครัฐและก็เอกชนแต่ส่วนใหญ่เขาจะไปอยู่เอกชนกันเพราะว่าภาครัฐไทยจริงๆยังให้ความสำคัญกับนักวิทยาศาสตร์ไม่พอคือเคยเห็นเขาสมัครงานอยู่นะตั้งไว้สูงเลยแบบจบด็อกเตอร์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเงินเดือนเริ่มต้น 20,000 อะไรเงี้ยไม่ต่างนักการพาโรงที่แบบเงินเดือน 15,000 แบบมันแทบจะไม่ต่างเลยทั้งที่เราเรียนหนักกว่าเยอะมากเท่าที่พูดมาคือมันยังเป็นแบบเป็นอาชีพถ้าพูดถึงแบบว่าตัดเรื่องเงินออกไปเลยจริงๆแล้วอยากทำอะไรไหมจริงๆแล้วชีวิตเนี้ยไม่รู้ดิอาจจะอยากเป็นแบบคอนเทนต์ครีเอเตอร์ก็ได้นะไม่สนุกดีอาจจะลองดูเพราะอาจจะเปิดสอนพิเศษอะไรเงี้ยตอนเป็นครูถูกไหมสอนชีวะถ้างั้นใช้คำถามเดิมเลยแล้วกันจากคลิปก่อนๆเคยคิดไหมว่าแบบอยากใช้ชีวิตถึงแค่อายุเท่าไหร่ก่อนแล้วกันเอาจริงก็คิดมาหลายครั้งนะคำตอบก็คือไม่รู้ว่าคนเราจะตายมันก็ตายเอาจริงตอนนี้ถ้ากูเดินออกไปซื้อเซเว่นหน้าหอแล้วกูเกิดลื่นรถชนกูก็ตายนะถูกไหมคือแบบกูนอนอาจจะแบบไหลตายอะไรเงี้ยเอาจริงเคยได้ยินว่าไหลตายมันคืออะไรไอ้ไหลตายเนี่ยมันเกิดจากเกี่ยวกับภาวะ
ของหัวใจเว้ยบางทีอาจจะล้มเหลวหัวใจล้มเหลวขณะที่เรานอนหลับเนี่ยส่วนใหญ่อาการเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเจ็บเว้ยเพราะว่าหัวใจเราอ่ะมันเป็นอวัยวะที่ไม่มีโลประสาทล้อมรอบเพราะอาการที่แบบฟาสอ่ะ F ก็คือ face หน้าเบี้ยว A ก็คือ arm แขนก็คือมีอาการเจ็บปวดที่แขน S ก็คือ speech ก็คือการพูดไม่ชัด T ก็คือ time เวลาคือต้องให้รวดเร็วที่สุดพอช่วยเวลาช่วง T เพราะหัวใจไม่ต้องเร็วอะเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราหลับเราก็ไม่รู้ตัวมันก็เลยตายไปเลยความตายมันก็อยู่กับเราทุกที่แหละใช้ชีวิตได้ดีที่สุด ก็คิดว่าตัวเองใช้ชีวิตดีอย่าง มันก็แล้วแต่ว่าจะคำว่าดีมันคือยังไงอ่ะเข้าใจไหม ดีข คื อง อ มึงอะ ดีของกูอ่ะอาจจะยังก็อยากจะประสบความสำเร็จก่อนจบเป็นครูก่อนให้ทำงานสักครั้งได้สอนลูกศิษย์ก่อนอะไรเงี้ยแค่นั้นคิดว่ากูสักเซสแล้วนะกูก็จริงๆกูไม่อยากมีลูกไม่อยากมีเมียนะกูก็รู้สึกว่าถ้ากูตายกูไม่เสียดายแล้วแต่อันนี้ก็ถ้าตายตอนนี้ก็ยังเสียดายหน่อย ไม่แต่ถ้าตามหลักชีวะคือถ้าเราตายไปแล้วก็คือ เราก็ไม่มีร่างกายให้รู้สึกเสียดายด้วยซ้ำอ่ะมึงคิดว่าอย่างนั้นไหม เอาจริงๆนะมันจะมีภาวะเขาเรียกอะไรแสงสุดท้ายอ่ะเคยได้ยินปะที่แบบเขาประสบอุบัติเหตุจนถึงแบบเส้นตายเงี้ยแต่เขาฟื้นขึ้นมาได้เขาก็จะเล่าว่าก่อนตายเขาจะมีภาพแฟลชแบ็กไปในอดีตอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีความคิดสั้นๆก่อนที่เขาจะหมดสติไปก่อนตายก็อาจจะเป็นประมาณนั้นถ้าในเชิงศาสนาพุทธอันนี้โยงเข้ามาอีกแหละเพราะนี่ศาสนาพุทธถูกไหมจิตสุดท้ายก่อนที่เราจะตายมันก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะได้ไปเกิดในภพภูมิไหนแต่ว่าถ้าในทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะนั่นแหละก็คือแสงสุดท้ายส่วนไอ้ด้านหลังจากที่เส้นคำว่าตายไปแล้วอันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วตัวมึงเองอ่ะมึงเชื่อตามแบบพุทธเลยไหม เอาจริงๆก็คือมีบ้างเพราะว่าเอาจริงก็ศาสนาก็เลยสิ่งอยู่ในจิตใจอะเนาะมันก็มีแหละคนที่แบบแข็งแกร่งพอไม่ต้องมีที่ในจิตใจอะแต่กูว่ากูยังไม่เพราะกูว่ากูยังต้องมีแบบที่รั้งเหนี่ยวอยู่อะว่าชีวิตมันทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ากูยังไม่ถึงขั้นที่ต้องแบบนั่งสมาธิละกิเลสเพื่อแบบไปสู่นิพพานอะไรเงี้ยกูยังเป็นคนนู้นธรรมดาแค่ว่าใช้แบบสิ่งที่แบบมีประโยชน์บ้างในศาสนาพุทธอะไรเงี้ยมาใช้ในการประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองเนาะเพื่อไม่ให้ตัวเองแบบมีความทุกข์มากนักอะไรเงี้ยนี่มีคนถามว่าที่เหนี่ยวจิตใจไม่ต้องเป็นต้องเซ็นศาสนาได้ไหมอันนี้ก็ได้นะที่เหนี่ยวจิตใจมันก็เป็นที่เหนี่ยวจิตใจอาจจะเป็นอะไรก็ได้อะที่แบบเรารู้สึกศรัทธาหรือเคารพนับถือเช่นอาจจะเป็นพ่อแม่เราก็ได้ที่เหนี่ยวจิตใจเราอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นพ่อแม่ใช่ไหมหรือว่าถ้าแบบพ่อแม่แบบได้เสียชีวิตไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือนที่เหนี่ยวจิตใจเราหายไปอ่ะ เพราะจริงๆคำว่าที่ยึดเหนี่ยวอ่ะถามว่าเรายึดทำไมเรายึดเพราะว่าชีวิตน่าจะไม่มีความหมายในตัวมันเองแต่เราอ่ะอยากจะอยากจะมีความหมายมันต้องมีความหมายแล้วเราไม่รู้จะเอาความหมายนั้นเป็นอะไรดีเราก็เลยไปยึดตามที่แบบว่าเขาสร้างมาให้แล้วก็มีศาสนาใช่ไหมผมมองว่าบางทีถ้าคุณลองสร้างความหมายของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ลองยึดกับมันดูก็ได้นะคือจริงๆอันนี้กูบอกว่าทุกคนอ่ะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวนะก็คือความหมายในชีวิตของแต่ละคนนั่นแหละก็แบบมนุษย์เป็นสิ่งที่มีเซนซิทีฟมากกว่าที่คิดอ่ะเพราะมันจะมีโรคต่างๆเกี่ยวกับความคิดพวกแพนิคโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยเลยต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวไว้พวกสัตว์อื่นพวกสัตว์อื่นมีแต่ว่านั่นแหละคือเราไม่ได้สนใจคือมันมีแหละเพราะว่าเครียดในสัตว์เห็นไหมแบบเอาสัตว์มาเลี้ยงอะไรเงี้ยเมามือตายมันจะตายพวกเนี้ยเพียงแค่ว่าเราไม่ได้ไปสนใจมันไงถูกไหมเพราะมันก็คือสัตว์เราไม่ได้ไปเข้าใจมันว่าถ้ามันพูดได้เราก็เข้าใจว่าที่นี่มันเครียดไอ้หมาตัวนี้ไม่นั่งอยู่นะคือแม่งเครียดไม่ได้มีใครเอาข้าวให้กินหลายวันแล้วอย่างเงี้ยผมเคยไม่ยึดเหนี่ยวอะไรเลยอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นผมสิ้นหวังมากคิดว่าคนไม่มีอะไรเปลี่ยนอีกแล้วคือถ้ามีความตายมาผมคงจะยอมรับมันคือนั่นแหละคือถ้าเราไม่มีที่เหนี่ยวก็แบบความหมายชีวิตเราไม่มีถ้าไม่มีก็จะอยู่ยากหน่อยจะรู้สึกสิ้นหวังขึ้นนะมันเหมือนกับว่ามนุษย์เรายอมรับความจริงไม่ได้แต่นะมั้งว่ามันไม่มีความหมายดีใจว่าแบบมีคนคอมเมนต์มาดีๆขอบคุณนะครับคุณทีตัวใหญ่ GA จริงคืนนี้คุยได้ก็อันนี้จะทำอะไรต่อปะคืนนี้ว่างนะจริงๆนะเพื่อนก็ไม่อยู่คืนนี้แม่งลงล็อกเนาะเพื่อนเพิ่งมาบอกเมื่อเช้าเนี่ยว่าวันนี้แม่เพื่อนเข้ามาเลยเพื่อนเขาไม่อยู่ห้องประหนึ่งว่ามีโชคชะตาลิขิตให้เราทำโชคชะตาฟ้าลิขิตนี่พูดถึงเรื่องนี้แหละมึงเชื่อไหมเชื่อเรื่องอะไรเชื่อเรื่องโชคเหรอโชคชะตาฟ้าลิขิตเอาจริงๆตรงๆกูว่ากูไม่เชื่อนะโชคชะตานะไม่ใช่โชคนะฟ้ากำหนดมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงโชคเนี่ยอันนี้กูเชื่อนะเพราะว่าแบบและกูเชื่อได้ว่าโชคมันไม่เท่ากันในแต่ละที่มันเราต้องเขาเรียกอะไรเราต้องแสวงหาโอกาสที่จะได้โชคมาอะไรเงี้ยถ้าสมมติถ้ามึงอยู่แบบในสลัมอะไรเงี้ยโชคโอกาสที่มึงจะหาเงินได้มันก็น้อยถูกไหมมึงต้องขวนขวายมึงอาจจะต้องมาอยู่ในที่แบบย่านธุรกิจแทนโชคมันก็คือแบบมันก็มีอยู่มันต้องมีอยู่จริงไม่เหมือนโอกาส1 ในล้านอะไรเงี้ยหนึ่งอันนั้นคือโชคซึ่งความน่าจะเป็นในแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เท่ากันถูกไหมความน่าจะเป็นที่เกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นก็จะมากกว่าที่ไทยถูกไหมโชคเกี่ยวกับแผ่นดินไหวของญี่ปุ่นก็จะร้ายกว่าที่ไทยเพราะกูมองว่าแต่ละพื้นที่โชคมันก็ต่างกันตามความน่าจะเป็นเมื่อกี้มีเรื่องนึงที่ผุดขึ้นมาเรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิตพูดถึงอิสระแล้วทีนี้คือมันมีแบบเป็น2ความเชื่อแล้วกันฝั่งหนึ่งเชื่อว่า
เราทุกคนเนี่ยมีอิสระจริงๆเราเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างได้จริงๆด้วยตัวเราเองก็อีกฝั่งหนึ่งเชื่อว่าที่เราทำอยู่เนี่ยอย่างตอนเนี้ยที่กูกำลังพูดคำว่าตอนเนี้ยก็คือมาจากการที่กูเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ต่อกันมายาวไปเหตุปัจจัยต่างๆกูไม่ได้เลือกเองเลยที่จะพูดคำนี้ออกมามึงไม่ได้เลือกเองเลยที่จะใส่เสื้อสีขาวในวันนี้เอาจริงๆนะกูเชื่อว่ากูเป็นคนพูดมากกว่านะถ้าอยู่ในแง่ปัจจุบันนะแต่ถ้ามองในแง่เป็นไทม์ไลน์มันก็ดูเหมือนว่ามันเป็นสคริปต์เนาะแต่มันแล้วแต่คนจะเชื่อเนาะมันกูก็อยู่ระหว่าง2ฝ่ายแต่ถ้ากูเป็นกูนะกูจะเอียงไปฝั่งที่กูเป็นคนกำหนดเองมากกว่าถ้าเราทำตามความฝันที่เราคิดไว้ว่ามันจะมีความสุขแต่เราก็ไม่เคยอยู่ในสถานะนั้นมาก่อนหรอกแต่เรากลับมั่นใจว่าเราจะต้องมีความสุขแต่ถ้าได้ทำสิ่งนี้เราจะมีความสุขจริงๆไหมถ้าได้ทำจริงมึงคิดว่ามึงถ้าทำแล้วมีความสุขถูกไหมแต่ถ้าทำจริงอาจจะไม่ก็ได้ถูกไหมแต่อาจจะมีก็มีนะบางคนที่คิดว่ากูทำอันนี้มันทางหลักไว้แล้วลองไปทำก็มาสนุกจริงก็มีนะคิดว่านะมันก็อาจจะเป็นได้ทั้ง2อย่างมันแล้วแต่ว่าเราคิดไปตรงกับความจริงมากขนาดไหนผมว่าถ้าภาพนั้นมันเป็นภาพความฝันที่แบบเราคิดมานานแล้วเราแบบว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละก็ลองทำดูดีกว่าไปทำอะไรที่เราไม่ได้คิดมาว่าจะทำหรือว่าที่เราคิดว่ามันจะไม่ดีไม่มีอะไรไม่รู้นอกจากต้องลองทำดูสักครั้งหนึ่งนะแล้วก็ถ้าเป็นยังไงมันมีความสุขหรือเปล่าก็มาแชร์กันได้นะความฝันนั้นถ้าได้ทำแล้วนะครับคุณทีก้านี้มีหัวข้อไหมครับหรือว่าไหลไปทำที่อยากคุย ก็ตามชื่อรายการเลยครับคืนนี้มีคนคุยแค่นั้นเลยครับคืนนี้มีคนที่คุยด้วยไงความหมายมีแค่นั้นเลยแต่ละหลักก็นี่แหละอยากคุยเรื่องปรัชญาขอถามอีกข้อครับอายุเท่าไหร่ถึงจะรู้สึกว่าโตเหรอครับคือผม20แล้วยังไม่รู้สึกว่าตัวเองโตเลยครับสวัสดีครับพี่อายุเท่าไหร่รู้สึกว่าโตคำว่าโตนี่คืออะไรวะ ผมมองว่ามันก็ต่างกันไปแต่ละคนแหละเนาะจริงๆไม่ต้องคิดก็ได้ว่าอันเนี้ยคือกูโตหรือยังกูหรือว่ากูยังไม่โตวะเป็นผมไม่คิดนะไม่รู้ได้ว่าประโยชน์ของการที่จะพิจารณาไตร่ตรองว่าเราโตหรือยังมันจะมีประโยชน์หรือเปล่ามันดูจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะสำหรับผมหาประโยชน์จากการคิดว่าโตหรือไม่โตไม่ได้คุณนะไอ้คำว่าโตไม่โตเนี่ยมันขึ้นแล้วแต่ละประสบการณ์บุคคลเนี่ยนะจริงๆสิ่งนี้กูว่าถ้าเป็นตัวเองมันจะมองออกได้ยากมากๆเลยเว้ยส่วนใหญ่สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่คนภายนอกมองเข้ามาในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนั้นคนภายนอกมองเข้ามาก็อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดก็ได้นะนั่นแหละผู้ลำบากว่าตอนไหนโตแล้วอาจจะเป็นตอนที่คุณผ่านประสบการณ์มากพอมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุใช่ไหมเพราะบางคนที่แบบผ่านประสบการณ์มากกว่าจะเด็กก็ได้เหมือนเด็กบางคนนะเป็นเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยไม่มีพ่อแม่แต่เด็กเลยต้องฝึกการเข้มแข็งแต่เด็กฝึกการเอาตัวรอดแต่เด็กไอ้คำว่าโตคิดว่ากูว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุดเว้ยแก่แล้วก็ยังโตดีถูกไหมประสบการณ์ที่แบบมันกูคิดว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุดหรอกตอบดีสุดๆไปเลยครับชอบความคิดดีมากเลยครับใช่คุณแชมป์ความคิดดีมากคิดอย่างนี้แหละแต่พอจริงปฏิบัติมันก็ไม่ได้อย่างนี้หรอกเชื่อกูเถอะพูดถึงนะเวลาเราคิดอะไรที่มันแบบเป็นแนวคิดดีๆแบบโคตรคูลปฏิบัติจริงทำยากนะกูพูดเป็นหล่ออย่างเงี้ยชีวิตจริงกูเป็นเด็กปกติแหละกูดูผ่านแค่หนังสือมาเยอะเลยมาแค่มากันกรองของตัวเองได้แต่ทุกเรื่องจิตวิทยากับมนุษย์เศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์สังคมกฎหมายนิติศาสตร์พวกเนี้ยแต่ทุกเรื่องให้กูรู้สึกเป็นกูแบบรู้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนล่าสุดนี่กูเปิดนะจิตวิทยาของมนุษย์กูเปิดเลยมันจะมีเขาเรียกบุคลิกภาพและตัวตนที่แสดงออกมันจะมีตัวตนอยู่3ตัวตนเว้ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นวงกลมซ้อนกัน3วงกลมแรกคือเป็นตัวตนที่ถูกสะท้อนจากคนรอบข้างก็คือเป็นภาพลักษณ์ของบุคคลที่สะท้อนมาจากคนรอบข้างหรือบุคคลที่มองเห็นหรือเข้าใจเราจากรูปร่างหน้าตาภายนอกอันที่2ก็คือตัวตนทางความเป็นจริงก็คือเป็นตัวตนที่บุคคลต้องค้นหาว่าเราจริงๆแล้วเป็นคนยังไงแล้วก็วงกลมที่3คือวงกลมที่บอกว่าตัวตนตามอุดมคติก็คือเป็นตัวตนที่บุคคลนั้นสร้างขึ้นเพื่อพยายามอยู่ในสังคมนั้นได้อย่างมีความสุขก็คือตัวตนที่เราคิดว่าแม่งมันเหมาะสมที่สุดที่เราควรจะเป็นเพราะวงกลม3วงเนี้ยจริงถ้ามันมาทับซ้อนกันได้มากเท่าไหร่แสดงว่าเราเป็นคนที่เขาเรียกอะไรเข้าใจตัวเองดีสัสๆเลยเว้ยคุณคอปคิดว่าตอนนี้เป็นตัวตนของตัวเองอย่างครับคำถามนี้ยากแล้วตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้ว่าเป็นตัวตนของตัวเองหรือยังตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจริงๆแล้วเป็นคนยังไงเพราะว่าตัวตนของผมเองมันก็เปลี่ยนไปกับแต่ละคนนะอย่างอยู่กับคุณแชมป์ก็พูดแบบนี้อยู่กับอีกคนนึงก็พูดอีกแบบนึงแม้แต่กระทั่งอยู่กับตัวเองบางทีตัวตนที่คุณเหมือนกูไม่ใช่มีคนเดียวด้วยซ้ำแล้วคุณคอปชอบตัวเองตอนนี้ไหมครับชอบมากกว่าแต่ก่อนตั้งแต่เกิดมาอยู่ไปมันก็ต้องแบบว่าเนาะมีความรู้มีอะไรมากขึ้นคิดเป็นมากขึ้นก็เลยชอบตัวเองตอนนี้มากที่สุดแต่ก็อาจจะมีทำเรื่องแบบว่าไม่ดีบ้างที่ตอนเด็กไม่เคยทำแล้วคุณนะฮะคุณแชมป์คุณชอบตัวเองตอนนี้หรือเปล่าจริงๆถ้าจะบอกว่าชอบมันก็ยังไม่ชอบนะมันไม่ชอบเท่าไหร่มี2อย่างคือเกี่ยวกับความขยันคือตอนนี้ยังไม่ค่อยขยันเท่าไหร่
เป็นพวกที่แบบแม่งโดปามีนต่ำอะเล่น TikTok เยอะตอนเมื่อก่อนไม่เล่นก็รู้สึกว่าก็ต่ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยยิ่งพอเล่นไม่ยิ่งต่ำเข้าไปเรื่อยๆอะก็แบบจดจ่อสมาธิได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะส่วนอีกเรื่องที่สองคือไม่ชอบร่างกายคือมันไม่อ้วนมากเลยเว้ยม.1 กับม.2มันโควิดใช่ไหมแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงคนพบที่กูทำอาหารพอดีอะเพราะว่าป.6อะเราไปเข้าค่ายลูกเสือถูกไหมแล้วกูก็พบว่าแม่งกูชอบทำอาหารมากเว้ยแล้วแม่งก็ซื้อของมาอะไรเงี้ยแล้วกูก็ชอบทำอาหารแล้วแม่งบางทีทำกูก็ชอบทำเยอะๆแล้วกูก็กินคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วแม่งกูก็อ้วนช่วงนั้นคือแม่งเอาจริงๆน้ำหนักกูช่วงนั้นอะ130 โลแล้วอยู่อ้วนตุบแล้วกูไม่ได้แล้วเฮียหลังกูก็ลดลงมาเหลือ119 118ลดลงมาเหลือ106ช่วงเนี้ยมันน่าคิดว่าน่าจะเพิ่มอีกแหละ2 ด้านเนี้ยแม่งเล่าซะยาวเลยถามเดียว มาดีแล้วมีสตอ ย้อน รี่ แม่งแบบโควิดอะไรวะกู มีหนังสือแนะนำไหมครับหรือที่ตัวเองชอบคุณแชมป์แล้วกันไม่ผมอันนี้ขอพูดก่อนเลย ดูเหมือนเป็นคนอ่านหนังสือ ดูเหมือนจะเป็นคนแบบรักความรู้ เป็นคนไม่ชอบตัวหนังสือเลยเว้ยไม่ชอบอ่านหนังสือเลย อันนี้เหมือนกัน คือดูเป็นคนที่ไม่มีพูดอะไรมีเหตุผลใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะหนังสือหนึ่งในชิ้นหนังสือที่เกลียดที่สุดเลยคือหนังสือพัฒนาตัวเอง ไม่สนุกอ่ะเข้าใจไหมอันนี้เป็นคนที่อ่านหนังสืออยากให้ตัวเองสนุกอ่ะเช่นหนังสือนิยายชอบมากๆเลยเว้ยชอบอ่านหนังสือนิยายมากเลย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราแบบคิดอย่างนี้ได้คือไม่ได้การอ่านหนังสือนะคือมันเป็นการดูพวกคลิปอย่างเงี้ยพวกพอดแคสต์อะไรต่างๆเอาจริงๆหนังสือล่าสุดที่อ่านนะแล้วก็เป็นหนังสือเดียวที่แตะในรอบหลายเดือนก็คือหนังสือผีชื่อห้องพักจับจันส่วนหนังสือก่อนก็คือเรื่องโฟลตวิงอ่ะนิยายโฟลตวิงดังมากนะ แต่ก็ดีแล้วครับคุณทีก้าการอ่านหนังสือเป็นเรื่องที่ดีอยู่ ไม่คือส่วนหนึ่งที่ไม่อ่านเพราะสมาธิสั้นด้วยเพื่อนคือแบบอ่านไปสักพักมันจับใจความยากด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นด้วยพูดวัยรุ่นก็ไม่ได้เด็กกว่าแล้วก็เลยจะคุ้นชินกับเทคโนโลยีชอบฟังชอบดูอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าอันนี้ก็ชอบอ่านนะจริงๆนะเหมือนสมัยเด็กอะตอนช่วงป .4 ป .5 ป .6 คือแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมมีเพื่อนแนะนำให้อ่านคือรู้สึกว่าไม่ไฮเปอร์โฟกัสเลยนะคืออ่านได้คือถ้าไม่มีใครมาห้ามก็อ่านอยู่นั่นแหละต้องถามคุณทิก้ากลับแล้วกันว่าต้องการหนังสือแนวไหนแนวพัฒนาตัวเองแนวชีวะแนวปรัชญาแนวพัฒนาตัวเองอันนี้จริงตัวนี้มีอยู่ตัวอยู่เล่มนึงนะคือเล่มนี้เห็นมันเห็นไม่ชอบ ไม่กูผมเป็นเด็กทุนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันมีเขาจัดอบรมเป็นช่วงเว้ยแล้วมันมีช่วงนึงที่ให้เป็นด็อกเตอร์คนหนึ่งอ่ะเก่งจิตวิทยาแหละมันช่วยแบบปรับความคิดอะไรเงี้ยแบบปรับ mindset มองโลกให้ในแง่บวกมากขึ้นจัดการกรอบความคิดตัวเองอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นคือผมตอบเข้าตาด็อกเตอร์มั้งแล้วเขาก็เลยให้หนังสือมาเล่มซึ่งยังไม่เคยเอาจริงๆนะแค่คำนำผมยังไม่ได้อ่านเลยมั้งนั่นแหละผมคิดว่าความฝันผมผิดยุคซะแล้วฮะผมอยากเป็นนักเขียนในยุคที่คนทอดทิ้งหนังสือ มันอาจจะยากขึ้นจริงนั่นแหละแต่ว่าเขายังเกิดได้นะผมมีแบบนักเขียนหลายคนช่วงนี้เขาดังนะดังช่วงนี้ก็นั่นอ่ะกิตติกรอัมภัยอะไรอย่างที่เขาเป็นคนเขียนหนังสือแนวเฮอร์เรอร์ดังนะในไทยช่วงเนี้ยกาสั่งอังคาดอะไรเงี้ยรถจะเลขกำมันอ่ะมันเป็นหนังสือแนวฆาตกรรมสืบสวนอ่ะแต่นั่นแหละก็พูดถึงก็คนไทยส่วนใหญ่ช่วงนี้มันก็นั่นแหละมันก็คนไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่แต่ถามว่าพวกแฟนคลับยังมีไหมหนังสือเขาบอกว่ามีเยอะนะมีเยอะนะยังมีเยอะมากนะแต่ส่วนใหญ่ก็ฟังแต่พวกเรานะครับเราไม่ใช่คนโดยไม่ใช่กูรูคุณต้องไปทำตามความฝันจริงๆอ่ะคุณต้องลองดูลองทำดูอ่ะจะต้องไปลองแบบเปิดประสบการณ์ดูก่อนว่างๆก็คุณทีก้าก็อาจจะมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวีดีโอต่อไปก็ได้เพราะว่าหาคนไม่ได้แล้วเพราะรายการจริงช่องนี้มันสร้างขึ้นมาเพื่อให้แฟนคลับอ่ะมาพูดคุยเกี่ยวกับปรัชญาพวกนี้นิยายเพ้อฝันเอาสิ่งที่เองไม่มีโอกาสก็ได้เยอะนะเพ้อฝันแนวแฟนตาซีอย่างนี้หรอผมไม่ค่อยรู้ด้วยไงว่าหนังสือหรือว่าการเขียนนี้เขาต้องแนะนำยังไงบ้างแต่ผมมองว่ามันดูจะได้ไม่ทั่วเลยนะเพราะว่าสิ่งที่ตัวเองไม่มีโอกาสทำในชีวิตจริงคือมันมีนับไม่ทั่วเลยแต่ว่านั่นแหละถ้าคุณอยากทำอย่างนี้ก็คือผมแนะนำก็คือให้แบบประชาสัมพันธ์ออนไลน์ให้ได้เยอะๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยแม่ง 99% คือเก็บออนไลน์คือต้องอาจจะรู้ข่าวเลยก็ตามก็ผ่านออนไลน์อย่างเงี้ยสร้างกระแสผ่านออนไลน์เพราะหนังสือส่วนใหญ่ที่ดังๆก็คือมีกระแสทางออนไลน์แล้วคนก็ไปซื้อตามๆกันเนี่ยเดี๋ยวผมก็ในอนาคตถ้ามีผู้ติดตามมากขึ้นก็เดี๋ยวช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ครับผมว่าจะเขียนแนวจริงจังที่เกี่ยวกับความเหงาเพราะผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความเหงาพูดถึงความเหงามึงเหงาไหมช่วงนี้เหงามันก็เหงาคือกูเป็นคนที่ไม่มีแฟนไงเลยเหงาวันก่อนมีเพื่อนกูผู้หญิงเลิกกับแฟนแล้วร้องไห้แล้วเขาถามว่าร้องทำไมเพราะกูเหงาไม่มีแฟนอะไรเงี้ยนี่ก็เพิ่งนึกได้ว่าตัวเองอาจจะเหงาเนี่ยพูดถึงความเหงามันก็จะมีคนบอกว่าก็ไปหาเพื่อนสิสร้างเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับกูบางครั้งด้วยความที่กูเป็น introvert ด้วยมั้งไม่ค่อยพูดเพราะว่าท็อปิกที่กูพูดมันไม่ค่อยจะมีคนสนใจมากนะพออยู่กับกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่ากูไม่ได้เป็นผู้พูดเลยพวกนั้นพูดกันแล้วก็อยู่กันในโลกของพวกมันแล้วเหมือนแบบว่ากูไม่มีตัวตนในกลุ่มนั้นมันเลยทำให้แบบมีเพื่อนเยอะไม่ได้เท่ากับจะไม่เหงา
อยู่ท่ามนั่นแหละมันเลย กลางผู้คน แต่ไม่สามารถใช่ พูดกับใครได้ก็เหงาเหมือนกันครับ คือก็ต้องลองสุ่มไปเรื่อยๆเนาะ ก็ต้องเอาหาจริงๆนะ คนที่พูดคุยกันได้ คุยคนที่แบบ แล้วเข้าขาด เนี่ยเหมือนพวกเราเนี่ย ผมคิดว่านะ เนี่ยคุณก็เป็น คอมมิวนิตี เป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย แม่งดูแบบไอ้เหี้ยมีสาระสั่นเลยว่ะ เป็นไลฟ์ที่มีสาระ ปกติได้คุยกับเพื่อนเรื่องแนวๆนี้บ้างไหม? ไม่นะ ถ้าเกี่ยวกับชีวะคือเคยบ่อย แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเนี่ยชีวิต ถ้าเพื่อนกลุ่มมัธยมอะเคย มันจะมีเพื่อนกูอีกคนหนึ่งอะที่ก็ค่อนข้างเก็บปรัชญาชีวิตเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ของมันจะเป็นปรัชญาความรักมากกว่า เอาจริงๆความรักมันพูดยากเนาะว่ามันคืออะไรอะเอาจริงๆนะ แต่เอาจริงๆพูดถึงความรักมันเป็น น่าจะเป็น topic ปรัชญาที่มีคนพูดถึงมากที่สุดแล้วนะ เหมือน ใช่ เพลงอย่างเงี้ย เพลงเกือบ โอ้โฮ น่าจะ 99% เลยแหละ เป็นเพลงความรัก แล้วก็นิยามความรักว่าความรักคืออย่างงี้ อย่างงี้ กันเยอะแยะมากมาย ความรักเป็นสิ่งที่เราสนใจมากที่สุดเนาะ ความรักเพราะว่าเก็บหนุ่มสาวอะเนาะ อาจจะไม่ใช่คนอาจเป็นสัตว์ด้วยซ้ำมันก็คือการเก็บการสืบทอดถูกไหม การสืบทอด การส่งต่อ ใช่ มันคือกลไกทางธรรมชาตินั่นแหละประมาณนั้น มันก็มีฮอร์โมนที่ทำให้เราสนใจในเพศตรงข้าม หรืออาจจะไม่ใช่เพศตรงข้ามก็ได้อะไรเงี้ย เป็นอารมณ์หนึ่งอะที่ธรรมชาติต้องการให้เรามีความรัก แต่ก็ไม่มีคนที่มีความรัก คุณก๊อฟเคยเจออะไรอะ? เคยเจอความรักหรือเปล่า? เขาถาม หมายถึงความรักเหรอ? รักแรกพบอะไรเงี้ย รักแรก ไม่ พ พูด บ ไม่พูด อ้า ไม่ ว พูดดีกว่า นี่ว่าครบ 1,000,000 ผู้ติดตามคุณก็จะพูดเรื่องความรักของตัวเองกันนะครับ รอเลย คุณรอไปเป็นชาติเลย แต่พูดถึงเรื่องความรัก ความรักมันเป็นคำที่ใหญ่เกินไปด้วยแหละบางที รักพ่อแม่ รักแบบพี่น้อง รักแบบสัตว์เลี้ยง รักแบบลูกน้อง หรือหัวหน้า รักแบบคนเป็นแฟนกัน เอาจริงกูคิดว่านะ ความรักส่วนใหญ่ที่นิยามมาทั้งหมด มันจะอยู่ในกรอบคำว่าห่วงใยอะ พอมันมีความห่วงใยใช่ไหม มันก็อาจจะเกิดความ มันก็อาจจะเกิด อันนี้อาจจะเป็นความรักหนุ่มสาว ก็คือความสนใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าเอาจริงความรักส่วนใหญ่มันก็เกิดขึ้นมาเพื่อให้เราได้สืบพันธุ์ต่อไปถูกไหม แต่ว่ามนุษย์ด้วยความที่ว่าสมองส่วนหน้าใหญ่เนาะ มันก็มีเขาเรียกความยับยั้งชั่งใจเยอะ ทำให้แบบความรักมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่การผสมพันธุ์อย่างเดียวแล้ว มันอาจอยู่ด้วยการครองคู่ด้วย การห่วงใยซึ่งกันและกันด้วยอะไรเงี้ย มันจะซับซ้อนขึ้นมา แต่ถ้าเอาจากที่คุณแชมป์พูดมาว่า 1 ในคุณสมบัติของคำว่าความรักอะ คือความห่วงใยใช่ไหม? แล้วไอ้วันต่อเนี่ยมันไม่มีความห่วงใยไง มันมีความต้องการเฉย ๆ ก็ ของคุณฝ่าย ไม่ เดีย นั ว บว่าเป็นความรักแล้วกัน อืม คุณน่ะคิดเหมือนกันเปล่า? คิดเหมือนกันนะ อาจจะไม่ ไอ้จริงสัตว์อะมันส่วนใหญ่ความรักในสัตว์อะเราจะเจอในรูปแบบของพ่อแม่กับลูกมากกว่า เราแทบไม่เคยเห็นสารคดีหรือว่าความรักระหว่างตัวผู้ตัวเมีย อาจจะมีแค่การผสมพันธุ์ระหว่างตัวผู้ตัวเมีย แต่ว่าความรักอะส่วนใหญ่ในสัตว์เราจะเห็นในพ่อแม่กับลูกที่แบบอาจจะแม่ให้นมลูก เลี้ยงลูก เวลาลูกเจออันตรายก็ปกป้องลูกอะไรเงี้ย เหมือนแมวอย่างเงี้ย พอมีคนจะทำร้ายลูกหรือว่าอะไรลูกมันก็จะมาขู่อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเจอนั้นมากกว่า ไอ้ความรักที่แบบตัวผู้มาปกป้องตัวเมียจะเจอได้น้อย อาจจะเจอได้สัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงแล้วอะไรเงี้ย สัตว์ที่มีสัญชาตญาณดิบยังไม่มีการคิดไตร่ตรองยับยั้งชั่งใจ อาจจะมองความรักเป็นแค่การผสมพันธุ์เฉยๆ แต่ในมนุษย์ที่แบบมีวิวัฒนาการสูงแล้ว ในสัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงแล้วอาจจะมองความรักเป็นมากกว่านั้น คำนิยามความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ใช่ ถูกต้อง คอมเมนต์รันจังเลยวันนี้ ดีมาก เนี่ยเริ่มเบื่อแล้วทีนี้ พยายามมองคอมเมนต์ คือสมองเริ่มตันแล้ว สมองเริ่มตันแล้ว ตันแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้ว มีอะไรถามมาได้นะครับ ชิล ๆ อยากให้ไลฟ์มันชิล ๆ คือนี่กะจะตั้งใจมาพูดเลยว่า อย่าคาดหวังนะว่าเราจะต้องพูดอะไรแบบติดต่อกัน 2 ชั่วโมง มันต้องมีคนเรา มันต้องมีหยุดพักบ้าง นี่น้ำก็ยังไม่ได้กินเลย เพราะอะไรรู้ไหม? ถ้ากินน้ำแบบ 2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก่อนนอนอะ มันจะตื่นมากลางดึกแบบปวดฉี่ชิบหาย อันนี้ไม่นะ อันนี้เป็นคนที่แปลกเหมือนกันนะ 99.99% แทบจะไม่เคยตื่นมาฉี่กลางคืนเลย แล้วประเด็นคือบางทีแม่งกินน้ำเยอะ อะไรเงี้ย แล้วพอตอนเช้าแม่งคือปวดแทบจะแตกอะ ใช่ แล้วบางทีก็กลัวเหมือนกันว่ากูจะเป็นนิ่วเหมือนกัน คุยเรื่องคนดี นิยามของคนดีเหรอ? หมายถึงว่าสำหรับพวกเรานิยามของคนดีคืออะไรใช่ไหมครับ? อะไรตัดสินว่าคนไหนคือคนดี? ชอบจังเลยแต่คุณทีก้าต้องชอบปรัชญาแน่เลย คุณแชมป์คิดว่านิยามของคนดีคือ เอาสำหรับผมนะ ไอ้คำว่าคนดีมันแล้วแต่คนจริง ๆ นะ ส่วนใหญ่หลัก ๆ ก็อาจจะเหมือนกันแหละ แต่ว่าไอ้ส่วนยิบย่อยอะบางคนก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนคิดว่าคนดีเป็นแบบนี้ คนดีเป็นเหมือนเช่นแบบเหมือนล่าสุด Charlie Kirk บางคนก็คิดว่าเขาเป็นคนดีนะ ที่ออกปกป้องเรียกร้องสิทธิ์ แต่บางคนก็คิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีที่แบบขับไล่ชาวต่างชาติอะไรพวกเนี้ย หรือว่าเห็นแก่ตัวเองมากเกินไปอะ มันแล้วแต่มุมมองของคนเลยเว้ย แต่ว่าถ้าให้มองหลัก ๆ ใช่ไหม เหมือนกูนับถือศาสนาพุทธใช่ไหม ศาสนากูก็แบบว่าคนดีก็นั่นน่ะ ก็คือต้องรักษาศีล 5 อะไรเงี้ย แต่ถ้าในความคิดกูอะ กูคิดว่าคนดีอะอาจจะเป็นคนที่แบบทำอะไรก็ไม่ต้องเบียดเบียนคนอื่นก็พอแล้วอะ เอาจริงๆคนเรามันต้องโดนนินทาบ้างอะ มันต้องมีคนทุกคนมองเราว่าเป็นคนไม่ดีบ้างอะ ทางที่ดีที่สุดก็คือเราควรทำให้เป็นคนที่คนส่วนใหญ่ดูเราว่าเราเป็นคนดีก็พอ ก็สรุปว่าแต่ละคนก็คือมีทั้งคนดีและคนไม่ดีในตัวเอง ใช่ กูคิดว่าไม่มีใครนะที่ดีแบบขาวผุดผ่องเลยอะ สมมุติมีครูคนเดียวเหลือในโลกอะ
แล้วกูบอกว่ากูเป็นคนดีนั่นแหละเมื่อนั้นแหละที่กูจะเป็นคนดี 100% โอเคคุณแชมป์มีอะไรจะฝากฝังไม่โอเคไม่ได้มีอะไรจะพูดนะแค่แบบเข้าใจตัวเองให้ดีที่สุดก็พอประมาณนั้น พยายามเข้าใจตัวเองก็พอว่าเราต้องการอะไรจริงๆแค่นั้นแหละโอเคขอบคุณที่มารับชมนะฮะทั้งคนที่ดูไลฟ์อยู่คนที่ดูย้อนหลังและขอบคุณคุณแชมป์ที่มาเป็นคนคุยของเราในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ